นิทานชาดกเรื่ององคุริมานในบรรดาพระสาวกผู้ใหญ่ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้ง80องค์มีพระอรหันต์อยู่องค์หนึ่งซึ่งเคยเป็นมหาโจรผู้โหดร้ายมาก่อนมีฝ่ามืออันเปื้อนเปื้อนไปด้วยเลือดเที่ยวฆ่าคนล้มตายเป็นจำนวนมากปราศจากความเมตตาปราณีเต็มไปด้วยความเห็นผิดแต่ทำไมท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์ตามประวัติกล่าวว่าท่านเป็นบุตรของคัลลพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ปุโรหิตของพระเจ้าปัสเสนทิโกศลเจ้าผู้ครองพระนครสาวัตถีแห่งแคว้นโกศลมารดาของท่านชื่อว่ามันตานีท่านเกิดในเวลากลางคืนตรงกับเลิกโจรในเวลาที่ท่านเกิดนั้นบรรดาอาวุธต่างๆทั่วพระนครสาวัตถีตลอดจนพระแสงหอกดาบของพระเจ้าปัสเสนทิโกศลได้ลุกเป็นเปลวเพลิงบิดาของท่านองคุริมานซึ่งเป็นปุโรหิตได้ตรวจดูฤกษ์การเกิดและฤกษ์ต่างๆจึงได้เห็นว่าลางร้ายนี้ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นพ่อลูกชายของตนจึงได้นำความไปกราบทูลพระเจ้าปัสเสนทิโกศลให้ทรงทราบและกราบทูลให้ประหารชีวิตลูกชายของตนเสียแต่พระเจ้าปัสเสนทิโกศลไม่ได้กระทำตามคำแนะนำของท่านปุโรหิตกลับรับสั่งให้เลี้ยงเอาไว้ดังนั้นบิดาของท่านจึงได้เลี้ยงเอาไว้แต่เพื่อเป็นนิมิตอันดีงามเมื่อถึงวันตั้งชื่อบิดาและมารดาจึงได้ตั้งชื่อท่านว่าอหิงสกกุมารซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใครเมื่ออหิงสกกุมารมีอายุพอที่จะศึกษาศิลปวิทยาบิดามารดาจึงได้ส่งไปเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมกที่เมืองตักกศิลาอหิงสกกุมารนั้นเป็นคนขยันตั้งใจเรียนมีความประพฤติดีเรียบร้อยคอยรับใช้อาจารย์ด้วยความเคารพอ่อนน้อมพูดจาไพเราะจึงเป็นที่พอใจของอาจารย์เป็นอย่างมากแต่ศิษย์คนอื่นๆต่างก็ริษยาเพราะเห็นเป็นคนโปรดของอาจารย์พากันออกอุบายยุยงให้อาจารย์เกลียดชังและให้ฆ่าเขาเสียทีแรกอาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อตามคำยุยงนั้นแต่เมื่อถูกยุยงเข้าหนักเข้าก็กลับใจเชื่อจึงได้ออกอุบายสั่งให้อหิงสกกุมารไปฆ่าคนให้ได้1,000 คนแล้วตัดเอานิ้วมือขวามาคนละนิ้วให้ได้จำนวน1,000 นิ้วเพื่อประกอบพิธีบูชาครูโดยที่อาจารย์สั่งเช่นนั้นก็เพื่อออกอุบายยืมมือคนอื่นฆ่าอหิงสกกุมารนั่นเองด้วยเห็นว่าเมื่ออหิงสกกุมารปฏิบัติตามคำสั่งของตนก็จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งต่อสู้และฆ่าอหิงสกกุมารแทนตนจนได้ตอนแรกอหิงสกกุมารปฏิเสธคำสั่งของอาจารย์โดยอ้างว่าท่านเกิดในตระกูลที่ไม่เบียดเบียนใครแต่อาจารย์ก็บอกว่าศิลปวิทยาที่จะให้เรียนนี้ถ้าไม่ได้บูชาครูก็จะไม่อำนวยผลตามที่ต้องการด้วยนิสัยรักในวิชาความรู้อหิงสกกุมารจึงยอมปฏิบัติตามโดยออกไปยังป่าชาลิวันแคว้นโกศลอาศัยอยู่ที่หุบเขาแห่งหนึ่งคอยดักฆ่าคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาและออกเที่ยวปล้นตามหมู่บ้านต่างๆเป็นการใหญ่ทั้งยังได้ฆ่าคนล้มตายเป็นจำนวนมากแล้วตัดเอานิ้วมือคนที่ตายคนละ1 นิ้วมาทำเป็นพวงมาลัยคล้องคอไว้ดังนั้นทุกๆคนจึงเรียกอหิงสกกุมารว่าองคุริมานซึ่งแปลว่าผู้มีนิ้วเป็นมาลัยด้วยการกระทำอันอุกอาจโหดเหี้ยมขององคุริมานนี้ได้ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างๆหวาดกลัวเป็นที่สุดไม่เป็นอันทำมาหากินไม่เป็นอันหลับอันนอนต่างพากันทิ้งบ้านทิ้งเรือนอุ้มลูกจูงหลานอพยพหลบภัยไปยังเมืองสาวัตถีแล้วกราบทูลเรื่องราวต่างๆแด่พระเจ้าปัสเสนทิโกศลในขณะนั้นคัลลพราหมณ์ผู้เป็นบิดาขององคุริมานนึกได้ว่าโจรองคุริมานนั้นจะต้องเป็นอหิงสกกุมารลูกชายของตนแน่ๆและกลัวว่าพระเจ้าปัสเสนทิโกศลจะเสด็จไปจับลูกชายของตนประหารเสียจึงได้หารือกับนางมันตานีผู้เป็นมารดาว่าเราจะทำอย่างไรดีในที่สุดนางมันตานีผู้เป็นมารดาก็ตัดสินใจรีบออกเดินทางไปเพื่อนำลูกชายหลบหนีมายังบ้านของตน
ในเวลานั้นโจรองคุริมานได้นิ้วมือไม่ครบ1,000 นิ้วยังขาดอยู่นิ้วเดียวเท่านั้นจึงกระหายอยากจะฆ่าคนอยากจะได้นิ้วอีก1 นิ้วเป็นอย่างมากโดยตั้งใจว่าถ้าพบใครก่อนก็จะฆ่าทันทีเพื่อที่จะได้นิ้วมือครบตามต้องการแล้วจะได้ตัดผมโกนหนวดอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปเยี่ยมบิดามารดาเช้าตรู่ในวันนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระญาณทรงเห็นว่าองคุริมานเป็นผู้มีอุปนิสัยใจคอพอที่จะโปรดให้บรรลุมรรคผลได้และทรงดำริว่าถ้าพระองค์ไม่ได้เสด็จไปโปรดองคุริมานก็จะฆ่ามารดาของตนเสียจะเป็นคนบาปหนักอย่างมากดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้เสด็จมุ่งตรงไปยังป่าชาลิวันเป็นระยะทางกว่า30 โยชน์เพื่อสกัดองคุริมานไว้มิให้ทันได้ฆ่ามารดาในระหว่างทางนั้นพวกคนเลี้ยงโคได้พากันวิ่งเข้าไปกราบขอร้องมิให้เสด็จไปหาองคุริมานเพราะกลัวพระองค์จะได้รับอันตรายแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเฉยเสียแล้วเสด็จพระดำเนินต่อไปจนถึงป่าชาลิวันเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลจอมโจรองคุริมานก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะผู้คนที่เคยเดินทางผ่านมายังป่าแห่งนี้แม้มีจำนวนเดินมาพร้อมกันเป็นสิบคนก็จะต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของตนทั้งสิ้นแต่พอเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาพระองค์เดียวก็นึกแค้นเคืองขึ้นมาทันทีว่าเป็นการมาข่มขู่ดูหมิ่นตนอย่างเห็นได้ชัดที่เดินทางมาคนเดียวจึงได้ตัดสินใจที่จะสังหารพระพุทธเจ้าให้สมใจว่าแล้วจึงฉวยโอกาสเอาดาบและธนูสะพายแล่งจ้องมองวิ่งติดตามพระพุทธเจ้าไปในทันทีแต่ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าองคุริมานวิ่งไล่ติดตามเป็นระยะทางกว่า3 โยชน์พยายามวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ทันพระองค์สักทีจึงเหนื่อยหอบน้ำลายแห้งผากเหงื่อไหลชุ่มโชกแล้วหยุดยืนเรียกพระพุทธเจ้าว่าหยุดก่อนสมณะพระพุทธเจ้าจึงมีพระดำรัสตอบไปว่าองคุริมานเราได้หยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดองคุริมานได้ฟังพระดำรัสเช่นนั้นก็เกิดเฉลียวใจและสงสัยทันทีว่าทำไมสมณะผู้นี้จึงพูดเช่นนั้นจึงทูลถามไปว่าสมณะท่านกำลังเดินอยู่แท้ๆฉะไหนจึงบอกว่าท่านได้หยุดแล้วข้าหยุดยืนอยู่แท้ๆฉะไหนท่านจึงบอกให้ข้าหยุดอีกเล่าพระพุทธเจ้ามีดำรัสตอบองคุริมานว่าองคุริมานเราพูดเช่นนี้หมายความว่าเราได้หยุดคือเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วส่วนตัวเธอยังไม่หยุดคือยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่องคุริมานเมื่อได้ยินพระสุรเสียงอันแจ่มใสและพระดำรัสที่คมคายเช่นนั้นก็เกิดใจอ่อนรู้สึกสำนึกผิดได้ในทันทีจึงได้วางดาบทิ้งธนูเข้าไปกราบถวายบังคมแล้วทูลขอบวชในพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้บวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาเสร็จแล้วจึงได้เสด็จพาพระองคุริมานไปสู่พระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีขณะนั้นด้วยการร้องเรียนของประชาชนพระเจ้าปัสเสนทิโกศลจึงได้เสด็จเคลื่อนพลออกจากเมืองสาวัตถีเพื่อไปปราบโจรองคุริมานและได้เสด็จแวะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันกราบทูลเรื่องที่จะเสด็จไปปราบองคุริมานให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าจึงได้แนะนำให้รู้จักพระองคุริมานซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆพระองค์พระเจ้าปัสเสนทิโกศลทรงสะดุ้งกลัวและแปลกพระทัยมากที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถปราบโจรผู้โหดร้ายนี้ได้โดยไม่ต้องใช้อาญาและศาสตราวุธใดๆแล้วทรงปวารณาจะอุปถัมภ์พระองคุริมานด้วยปัจจัย4แต่ท่านก็ปฏิเสธเพราะท่านถือธุดงควัตร4ประการคือ 1. อยู่ป่า 2. ออกบิณฑบาต 3. นุ่งผ้าบางสกุลและ 4. ถือพระไตรจีวรเป็นนิจครั้งหนึ่งพระองคุริมานเดินเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีชาวพระนครเห็นพระองคุริมานก็ตกใจกลัวพากันวิ่งหนีเป็นโอลหม่านบ้างก็ปิดประตูบ้านเรือนบ้านก็หนีไม่ทันก็หันหลังให้วันนั้นท่านไม่ได้อาหารเลยแม้แต่ทัพพีเดียว
ต่อมาท่านพระองคุริมานได้เข้าไปบิณฑบาตเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังคลอดลูกแต่คลอดไม่ออกสักทีจึงเกิดความสงสารใคร่จะช่วยเหลือเมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้วได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบทูลเรื่องนี้ให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกมนต์คลอดลูกง่ายให้บทหนึ่งแก่พระองคุริมานให้ท่านเรียนมนต์นั้นแล้วเข้าไปช่วยหญิงคนนั้นทำให้หญิงคนนั้นคลอดลูกง่ายเหมือนเทน้ำออกจากกระบอกซึ่งมนต์บทนั้นมีชื่อว่าองคุริมานปริตมีความว่ายะโตหังภักคินิอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจินจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคัพพัสสะแปลความว่าดูก่อนน้องหญิงข้าพเจ้าเกิดมาแล้วโดยชาติอันประเสริฐแต่ปางใดข้าพเจ้าไม่เคยจงใจแกล้งปงลงเสียซึ่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยด้วยคำสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่เธอและแก่ครรภ์ของเธอพระปริตรบทนี้ท่านว่าศักดิ์สิทธิ์นักสามารถกำจัดอันตรายได้และดังที่ท่านพระองคุริมานท่านได้ตั้งสัจจะอธิษฐานสวดพระปริตรนั้นก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันหญิงคนใดจะคลอดถ้าพากันสวดไปเคารพสถานที่นั้นก็จะคลอดง่ายทุกรายไปแม้น้ำล้างต่างนั้นก็ขลังเป็นพิเศษเมื่อนำไปรดศีรษะของหญิงใดก็จะคลอดง่ายทั้งสามารถบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนับตั้งแต่วันที่พระองคุริมานช่วยหญิงคนนั้นคลอดลูกออกมาพระองคุริมานเมื่อเข้าไปในเมืองก็มีคนใส่บาตรเป็นจำนวนมากมีอาหารฉันอย่างอุดมสมบูรณ์ต่อมาท่านก็หลีกออกจากคณะไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่เพียงผู้เดียวไม่นานเท่าไรนักพระองคุริมานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา